ใบตำลึงกับสิวอักเสบค่ะมาเริ่มทำกันเลยล้างหน้าให้สะอาดสับหน้าให้แห้งใช้ใบตำลึงสดจะใช้กี่ใบก็ได้นะคะกะให้พอดีกับสิวบนใบหน้าแล้วคั้นเอาแต่น้ำจากนั้นนำสำลีที่สะอาดมาชุบกับน้ำใบตำลึงแล้วนำมาแปะบนหัวสิวทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะพอครบเวลาแล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นวิธีนี้ควรทำบ่อยๆสิวอักเสบจะหายและไม่มีรอยแผลจากหัวสิวด้วยค่ะก่อนจะทำสูตรนี้อย่าลืมทดสอบการแพ้ก่อนนะคะติดตามเรื่องราวใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามนะคะแบ่งปันข้อมูลกดแชร์ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามผลงาน